กี่รอบหนูร้องกี่รอบเมื่อกี้10 รอบไหมถึงไหมถึง FC ของพี่แบมแบมเรียกน้องเกลค่ะน่ารักมากๆเลยน้องเกลของเราก็ไม่ลืมทักทายด้วยนะคะเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยวันนี้น้องเกลไปรับคุณแม่ชมที่สนามบินค่ะแล้วพี่ๆ FC ของพี่แบมแบมเนี่ยนะคะก็ไปรอพี่แบมแบมด้วยนะเพราะว่าจะมีคอนเสิร์ตก็เซเว่นใช่ไหมคะบังเอิญเจอน้องเกลค่ะก็เลยมีโมเมนต์น่ารักไว้แชร์ค่ะทุกคนน่ารักมากๆก่อนจะไปรับคุณแม่ชมวันนี้ค่ะก็มีโมเมนต์สุดน่ารักจากพี่หนึ่งนะคะพี่หนึ่งเพื่อนเกลค่ะแล้วก็จากพี่ใหม่นะคะซึ่งพี่ใหม่ก็เอาความน่ารักของน้องเกลในช่วงที่ไปเที่ยวเซี่ยนไฮ้นะคะไม่แชร์ค่ะอยากจะบอกว่าน่ารักมากๆเลยนะคะอยู่ที่ไหนก็ต้องไอติ่งค่ะทุกคนค่ะวันนี้คุณแม่ชมกลับมาแล้วดูท่าว่าน้องเกลของเราจะดีใจสุดๆไปเลยนะคะคุณแม่ชมก็คงจะคิดถึงน้องเกลมากๆเลยล่ะค่ะทุกคนค่ะตอนนี้ดาราสาวของเราก็คงจะกิจกรรมกลับมาแน่นเหมือนเดิมแล้วล่ะค่ะทุกคน